ให้กวนจนเหมือนเด็กน้อยต้องการเด็กพันนี่ไงล่ะครูปกครองกองห้องขังในนรกนิรันดร์คงสะใจสินะแต่ว่าระฆังลั่นแล้วเด็กเว้ยดีดีโถ่ไอ้เลวเล่นเพลินใหญ่เกินหน้าจอมากไม่นิดก็เลยมาให้โทษลงทันอย่างแรงให้แกน่ะสิ้นฤทธิ์เพื่อจะลืมว่าใครแม่งเป็นราชาผู้ครองนรกทินแดนกาเดฉันนี่คือแสงไฟของโลกัน I thought of it เรื่องน้ำที่โลกต้องวันก็พอที่หน้าพรันฉันเลยเนี่ยพลังอันนั้นที่ยังสถิตในอาเวทีเอาเลยที่ว่าแพ้สิไอทีวีน่าเลี้ยงฉันเป็นเด็กกระเจ้าแก่กะทีอย่ามาเท่าเทียม